สัญญาณเสียงและหลักการบันทึกเสียงสัญญาณเสียงหรือคลื่นเสียงคือพลังงานชนิดหนึ่งอยู่ในรูปของพลังงานกลเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงส่วนประกอบการได้ยิน 1. แหล่งกำเนิดเสียงเป็นแหล่งให้กำเนิดการสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นจากวัตถุกำเนิดเสียงเกิดการสั่นตัวการสั่นตัวนี้สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้อาจช้าหรือเร็ว 2. ตัวกลางเสียงทำหน้าที่เป็นทางผ่านของเสียงไปยังแหล่งรับเสียงซึ่งตัวกลางของเสียงที่แตกต่างกันมีผลต่ออัตราเร็วของเสียงแตกต่างกันไป 3. แหล่งรับเสียงทำหน้าที่นำเสียงที่รับได้ไปใช้งานซึ่งแหล่งรับเสียงมีด้วยกันหลายชนิดมีจุดประสงค์ในการนำไปใช้งานโครงสร้างสัญญาณเสียงสัญญาณเสียงที่เกิดขึ้นมาอยู่ในรูปคลื่นไซน์มีส่วนประกอบของคลื่นหลายส่วนมีชื่อเรียกแตกต่างกันแต่ละส่วนจะบอกให้ทราบถึงรูปลักษณะของคลื่นเสียง 1. รอบคลื่นคือการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงแบบไซน์ไปทางซีกบวก1 ครั้งและกลับมาทางซีกลบอีก1 ครั้งจนครบรอบการเคลื่อนที่ 2. ความยาวคลื่นคือความยาวระยะห่างของยอดคลื่นอีกลูกหนึ่งไปยังยอดคลื่นอีกลูก 3. ความแรงคลื่นคือระดับความสูงของคลื่นเสียงที่เกิดขึ้นมาความแรงคลื่นถูกบอกค่าออกมาเป็นแรงดันหน่วยเป็นโวลต์ 4. ความถี่คือค่าที่บอกความเร็วรอบคลื่นในการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงในเวลา1 วินาทีมีหน่วยเป็นเฮิรตซ์ 5. ความเร็วคือระยะทางที่คลื่นเสียงเคลื่อนที่ไปได้ภายในเวลา1 วินาทีความเร็วในการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงขึ้นอยู่กับตัวกลางที่คลื่นเสียงใช้ในการเดินทางไป 6. เฟสคลื่นคือตำแหน่งมุมของคลื่นเสียงที่เคลื่อนที่มากระทบกับแหล่งรับเสียงตำแหน่งมุมของคลื่นเสียงแต่ละความถี่ที่มาตกกระทบจะมีความแตกต่างกันไปความดันสัญญาณเสียงความดันเสียงคือระดับแรงกดดันของเสียงที่เคลื่อนที่ผ่านไปในอากาศทำให้โมเลกุลของอากาศสั่นส่งต่อไปเข้าหูคนเยื่อแก้วหูเกิดการสั่นประสาทเกิดการรับรู้และได้ยินสัญญาณเสียงนั้น1 เดซิเบลเป็นหน่วยวัดความดันเสียงนิยมนำไปใช้การมากในด้านการป้องกันเสียงสะท้อน 2 เดซิเบลมิลลิวัตต์เป็นหน่วยวัดความดันเสียงที่ถูกเปรียบเทียบกับค่าอ้างอิงมาตรฐานที่1 บิลหรือที่ 0.001 W คงที่ 3 เดซิเบลระดับแรงกดดันเสียงเป็นหน่วยวัดความดันของเสียงเป็นเดซิเบลโดยอ้างอิงกับระดับแรงกดดันของเสียงอัตราจากความดันเสียงความดันของเสียงที่แหล่งกำเนิดเสียงต่างชนิดกันให้กำเนิดขึ้นมาส่งผลต่อระดับความดันของเสียงที่กำเนิดขึ้นมาแตกต่างกันบทความของแถวบันทึกเสียง 1. แถววัสดุที่ใช้เป็นฐานรองรับสารเฟอร์โรแมกเนติกเป็นพวกพลาสติกที่มีความทนทานและมีความเหนียววัตถุที่นิยมใช้งานเป็นสารประเภทโพลีเอสเตอร์ 2. แถวสารเฟอร์โรแมกเนติกที่ฉาบไว้บนแถวถูกผลิตออกมาใช้งานมีหลายชนิดแตกต่างกันเช่นเฟอร์ริกออกไซด์โครเมียมไดออกไซด์และมีตันหลักการบันทึกเสียงแบบแถบเทปเสียงลงบนแถบเทปเป็นการเก็บสัญญาณเสียงไว้ในแถบบันทึกเสียงส่วนประกอบของแผ่นซีดี 1. ชั้นพลาสติกทำหน้าที่เป็นชั้นฐานรองรับช่วยป้องกันความเสียหายของข้อมูลที่อยู่ในชั้นถัดไป 2. ชั้นโลหะเก็บข้อมูลทำหน้าที่เก็บข้อมูลต่างๆโดยการบันทึกข้อมูลเก็บไว้ในลักษณะทำให้เกิดเป็นหลุมข้อมูลบนโลหะ 3. ชั้นเคลือบทับบนวัตถุโลหะอลูมิเนียมเป็นชั้นที่ทำด้วยวัตถุจำพวกพลาสติกอะคริลิกทำหน้าที่ช่วยป้องกันการชำรุดเสียหายของชั้นโลหะอลูมิเนียม 4. ชั้นฉลากหรือสติกเกอร์เป็นชั้นที่อยู่ด้านบนสุดของแผ่นซีดีนอกจากใช้เป็นฉลากบอกรายละเอียดในแผ่นซีดีแล้วยังช่วยป้องกันความเสียหายของแผ่นซีดีในชั้นโลหะเก็บข้อมูลอีกด้วยหลักการบันทึกเสียงบนแผ่นซีดี
การบันทึกเสียงลงแผ่นซีดี เป็นการเก็บสัญญาณเสียงไว้ในแผ่นซีดีในรูปหลุมรหัสสัญญาณแบบดิจิทัล